เข้ามาเราก็จะเห็นพวงมาลัยลักษณะแบบนี้นะคะโอ้แล้วก็มีจอไซส์เล็กนะคะเป็นจอควบคุมคอนโทรลของรถนะคะแล้วก็เราก็จะกดปุ่มสตาร์ทรถที่นี่ค่ะล้ำมากทุกคนล้ำมากนะคะแล้วดูดีไซน์ของเขาอะลำโพงสวิตเตอร์อยู่ตรงนี้วิธีการเปิดประตูคือเปิดทางนี้ค่ะส่วนจอนะคะเดิมทีเนี่ยจอจะไซส์เล็กกว่านี้นะคะแต่ว่าเราไปอัปเกรดเปลี่ยนจอนะคะซึ่งจอเนี่ย Android ตัวนี้สามารถฟลิปจอแบบนี้ได้เลยทุกคนไปกว่านี้นะคะสำหรับรถคันนี้เนี่ยอัปเกรดชุดเครื่องเสียงด้วยนะคะเราติดชุดลำโพงตรงรุ่นนะคะสำหรับรถคันนี้คือตรงรุ่นแบบสามารถถอดปลั๊กเดิมแล้วเสียบกลับได้เลยนะคะไม่มีผลต่อระบบไฟฟ้าในรถอย่างแน่นอนเพราะเราไม่มีการตัดต่อสายไฟนะคะทำให้ช่วงเวลาตอนขับรถของคุณเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นมากๆเลยนะคะ